สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาต่อในสัญญาณเตือนล่วงหน้าในพาร์ทที่2นะคะพาร์ทที่2นั้นเป็นข้อมูลที่ได้มาจากอ่าทางของคิสนะคะก็ขอเกริ่นก่อนว่าของคิสเนี่ยเป็นที่เดียวที่ระบุว่ากรียุคนั้นมี7ปีแต่ว่าข้อมูลจากด้านอื่นเนี่ยไม่มีใครระบุว่า7ปีนะคะซึ่งอันนี้ก็ให้ฟังเป็นช่วงเวลาคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วมันจะกี่ปีก็ตามมันขึ้นกับจิตสำนึกมวลรวมของคนบนโลกนะคะว่ายกระดับได้มากน้อยแค่ไหนถ้ายกระดับกันได้มากมันก็จบเร็วแต่ถ้าจำนวนยกระดับได้น้อยมันก็จะยืดเยื้อออกไปนะคะ ฉะนั้นไอ้คำว่า7 ปีเนี่ยก็เลยให้ทุกคนเนี่ยมองภาพว่ามันเป็นช่วงเวลาคร่าวๆแล้วกันเนาะอาจจะ4 ปี7 ปี10 ปีก็เป็นไปได้นะคะนับจากปีตอนนี้เป็นต้นไปนะคะดังนั้นก็เลยไม่ต้องไปฟิกตัวเลขอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าของจริงแท้ขึ้นกับเพื่อนๆจิตสำนึกของทุกๆคนบนโลกนะคะ คือตัวที่จะเป็นตัวกำหนดเวลาที่แท้จริงนะคะ ฉะนั้นอ่าต่อมาเรามาดูกันว่าในคัมภีร์ของคริสต์เนี่ยเขาได้มีสัญญาณเตือนอะไรให้คนรุ่นเราไว้บ้างนะคะก็มันเริ่มมาจากที่พระเจ้านะคะได้ดลใจให้ใช้ให้คน40คนที่มีหลายชั้นวรรณะเนี่ยให้เขียนคัมภีร์ขึ้นมาแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็เขียนเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในแต่ละยุคแต่เขาจะไปเห็นภาพนิมิตที่ภาพนั้นที่พระเจ้าให้เขาเขียนแต่ละคนจะเห็นภาพคล้ายๆกันเหมือนกันแล้วก็เขียนเรื่องเดียวกันนะคะก็เลยเอามาให้ดูว่า อันนี้เป็นภาพเอ่อของคนยุคก่อนนะที่เขาได้รับนิมิตมาแล้วเขาก็เขียนบอกเราว่ายุคข้างหน้าเนี่ยมันเกิดอะไรบ้างนะคะก็ก่อนที่จะไปพูดเรื่องยุคเนี่ยก็เท้าความก่อนเลยว่าก่อนที่มันจะมียุคอียิปต์อะไรพวกเนี่ยมันเคยมีกระบวนการสร้างแล้วก็การทำลายล้างเนี่ยมาหลายรอบมากเลย ซึ่งผู้สร้างเองก็ได้เคยทำลายพวกอาณาจักรลามูเรียพวกแอตแลนติสมายามาก่อนที่มันจะเกิดยุคอียิปต์นี้อีกเพราะว่าอำนาจของอาณาจักรอารยธรรมเหล่านั้นมันมันพัฒนากันขึ้นมาแล้วมันก็กลายเป็นรูปแบบการปกครองที่มันขัดกับคุณธรรมของพระผู้สร้างมันไปทางการกดขี่โหนเหมมนุษย์ มันไปทางการเจริญวัตถุจนลืมจนลืมการกลับเข้าสู่จิตวิญญาณแล้วก็ทุกยุคทุกสมัยแต่ละอาณาจักรเนี่ยก็ก็ถูกทำลายล้างเพราะมันถึงจุดที่มันสุดโต่งมากๆซึ่งตอนนี้เราก็เหมือนแค่กำลังเล่นบทละครวนซ้ำเหมือนเดิมในบทละครเดิมๆเราแค่กำลังเปลี่ยนยุค กันแล้วเราก็เล่นบทเดิมก็เปลี่ยนยุคแล้วก็เล่นบทเดิมนะคะดังนั้นก็อยากจะปลุกให้ทุกคนได้ตื่นขึ้นมานะคือเราต้องตื่นได้แล้วว่าเอ๊ะเรายังจะเล่นบทเดิมกันอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันวนไม่รู้มากี่อาณาจักรแล้วนั้นเรามาดูในคัมภีร์คนขอยกตัวอย่างคนที่เขาพูดเรื่องในยุคที่เรากำลังจะอยู่ตอนเนี้ยแต่ตอนนั้นเขาอยู่ในยุคบาบิโลนนะเขาชื่อคุณดาเนียลเขาได้รับอ่าการนิมิตจากพระผู้สร้างเนาะเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็นิมิตเสร็จแล้วเขาเขียนในคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ตอนนั้นเขาอยู่ยุคบาบิโลนนะเขาบอกว่าเขาได้เห็นภาพอาณาจักรของแอนติไครส์ต่อจากอาณาจักรโรมและอาณาจักรแอนติไครส์เนี่ยจะอยู่ชั่วขณะเดียวแล้วก็แตกกระจายแล้วก็อีกคนถัดไปก็คือชื่อคุณยอนก็บอกว่า
เขาได้เห็นภาพอาณาจักรแอนติไครส์ต่อจากอาณาจักรโรมและก็จะดำรงอยู่ได้ชั่วขณะหนึ่งเหมือนกันซึ่งคุณดาเนียลกับคุณยอนเนี่ยเกิดคนละยุคแต่ว่าเห็นภาพเหมือนกันว่ายุคที่เป็นเลข7เนี่ยคือจะเกิดต่อจากอาณาจักรโรมซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเขียนสอดคล้องตรงกันว่าไออาณาจักรแอนติไครส์เนี่ยก็คือถ้าภาษาไทยเราก็เรียกว่าปฏิปักษ์พระคริสต์เนาะก็คือจะเป็นช่วงที่เกิดกรียุคนั่นเองและช่วงที่เกิดกรียุคเนี่ยจะเกิดแค่ชั่วขณะเดียวก็คือได้แค่ชั่วขณะหนึ่งก็คือไม่อยู่ยาวเป็นพันๆปีแต่อยู่หลักแค่ประมาณไม่กี่ปีเพื่อให้ลดอะไรนะความเสียหายของการทำลายล้างให้มากที่สุดฉะนั้นในในคัมภีร์เนี่ยเขาก็เลยเขียนว่าเขามีสัญญาณอะไรบ้างก็คือในคัมภีร์เนี่ยก็บอกว่าตอนที่พระเยซูคริสต์เนี่ยลงมาพระเยซูคริสต์ในนามเป็นพระบุตรเนาะเขาก็ลงมาบนโลกแล้วเขาก็ได้มาเปิดเผยเอ่อเรื่องการไถ่บาปนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ไปทางคริสต์ไปทางแบบเรื่องราวของทางพระคริสต์ไปนะคะแต่ก็ขอตัดภาพมาที่ตรงสัญญาณในการเตือนเลยละกันเพราะอันนี้เป็นรายละเอียดของทางคริสเตียนเขาอันนี้เราแค่มุ่งเน้นเพื่อจะต้องการทราบข้อมูลของสัญญาณเป็นสำคัญว่ามันกำลังสอดคล้องกับไอพาร์ทอื่นๆของศาสดาอื่นเขาก็พูดเหมือนกันหรือสอดคล้องกับการเปลี่ยนถ่ายของการพลังงานจากมิติที่3ไปมิติที่5เราก็เลยมาดูตรงพาร์ทที่เป็นสัญญาณนะสัญญาณที่เขียนไว้ให้ในคัมภีร์ก็คือจะมีตรา7 ดวงก็คือหลังจากที่พระเยซูคริสต์เนี่ยไถ่บาปเสร็จแล้วก็คือกลับขึ้นไปยังสวรรค์และเขาก็เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยเขาก็จะทยอยเปิดตาทั้ง7 ดวงแต่ละดวงเนี่ยเพื่อจะบอกว่าเข้าใกล้ถึงยุคของการพิพากษาแล้วหรือยังยุคของการพิพากษาคือยุคที่7ที่เป็นแอนติไครส์เป็นปฏิปักษ์พระคริสต์หรือเป็นกี่ยุคอันนี้คืออันเดียวกันนะคะฉะนั้นเรามาดูว่าไอ้ตราที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นสัญญาณเตือนเราบ้างอันดับแรกก็คือตราประทับดวงที่1มีม้าสีขาวตัวหนึ่งออกมาและท่านที่ขี่ม้านั้นก็ถือธนูและได้รับพระราชทานมงกุฎแล้วท่านก็ขี่ม้าออกมาอย่างมีชัยเพื่อให้ได้ชัยชนะก็ตราประทับดวงแรกเนี่ยเขากำลังแนะนำปฏิปักษ์พระคริสต์ก็คือพระเจ้าเนี่ยอนุญาตให้ปฏิปักษ์พระคริสต์เนี่ยมีชัยชนะเบ็ดเสร็จทั้งหมดบนโลกในช่วงกี่ยุคแต่จะเป็นช่วงแค่สั้นๆเท่านั้นเพื่อจะคัดกรองดวงจิตที่ไม่ลุ่มหลงอยู่ในทางโลกนั่นแหละก็คือมอบหน้าที่ให้ปฏิปักษ์พระคริสต์เนี่ยเป็นผู้ช่วยแยกผู้ที่เหมาะสมผู้ที่ตื่นกับไม่ตื่นออกมาว่างั้นเถอะและการที่เปิดตาดวงเนี้ยทุกคนทั่วโลกเนี่ยก็จะเริ่มได้รับข่าวอันประเสริฐในการรอดก็คือจะมีผู้คนเนี่ยเริ่มกระจายเรื่องนี้ออกไปให้ผู้รอดทุกคนเนี่ยได้กลับเข้ามาหาพระเจ้ากลับมาเชื่อมโยงกับพระเจ้าต่อมาตราประทับดวงที่2ก็ถูกเปิดขึ้นก็มีม้าอีกตัวหนึ่งเข้ามาเป็นม้าสีแดงสดผู้ที่ขี่ม้าตัวนี้ได้รับพระราชานุญาตให้นำสันติสุขออกไปจากแผ่นดินโลกเพื่อให้คนทั้งปวงรบราฆ่าฟันกันท่านผู้นี้ได้พระราชทานดาบใหญ่เล่มหนึ่ง
ก็คือจะบอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บ้าสงครามลบราฆ่าฟันกันเองไม่มีความสงบสุขบนโลกซึ่งเราก็เห็นว่าตั้งแต่ยุคกรุงโรมาเนี่ยโลกเราก็มีเกิดสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็มีสงครามยิบย่อยต่างๆมากมายต่อมาประทับตาดวงที่3มีม้าตัวสีดำตัวหนึ่งเดินเข้ามาท่านที่ขี่ม้านั้นถือตราชูและข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าดังออกมาจากท่ามกลางสัตว์ทั้ง4นั้นว่าข้าวสาลีธนานละ1เดนาริอันข้าวสาลี3ธนานต่อ1เดนาริอันแต่เจ้าอย่าทำอันตรายกับน้ำมันและน้ำองุ่นซึ่งไอ้คำเขาเรียกว่าคำเปรียบเปยเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าไอ้พวกจะเกิดการกันดารด้านอาหารราคาสินค้าสูงขึ้นข้าวยากหมากแพงสูงขึ้นอะไรประมาณนั้นต่อมาตราประทับดวงที่4เมื่อเปิดขึ้นมาก็มีม้าสีเกลียวตัวหนึ่งเข้ามาผู้ที่นั่งหลังม้านั้นมีชื่อว่ามัจจุราชและแดนคนตายก็มีติดตามมาด้วยพระองค์ทรงให้ทั้งสองนี้มีอำนาจในการล้างผลาญแผ่นดินโลก1 ใน 4ส่วนด้วยคมดาบด้วยความอดอยากด้วยโรคระบาดด้วยสัตว์ร้ายแห่งแผ่นดินก็คือจะมีการนำโรคระบาดเข้ามาบนโลกเกิดการกันดารอาหารแล้วก็ยังเกิดสงครามทั้ง3อย่างเนี้ยก็ยังประดังประเดต่อไปต่อมาตาประทับดวงที่5ได้ถูกเปิดขึ้นก็จะเกี่ยวกับการข่มเหงการรังแกก็จะเริ่มมีผู้ร้องขอความเป็นธรรมจากพระเจ้าให้พระเจ้าเนี่ยช่วยให้เกิดการพิพากษาสักทีเถอะส่วนตาประทับดวงที่6ก็จะเกิดความผิดปกติทางธรรมชาติเกิดการแผ่นดินไหวรุนแรงขึ้นเกิดการยกระดับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดความเสียหายร้ายแรงหลายอย่างบนโลกพร้อมกับปรากฏการณ์ทางด้านดาราศาสตร์ที่มันผิดปกติไปซึ่งพอครบตาดวงที่6แล้วอ่ะตาดวงที่7ก็จะถูกเปิดขึ้นพร้อมกับแตรสัญญาณเตือนต่างๆดังนั้นไอ้ตราที่ว่าเนี่ยที่เราเล่ากันไปเนี่ย6อันเนี่ยตอนเนี้ยมันได้มาถึงตราดวงที่6แล้วเราเห็นชัดว่ามันมีโรคระบาดข้าวยากหมากแพงเรื่องการเงินเรื่องสงครามก็ชัดมากแล้วก็เอ่อจะเกิดความเหลื่อมล้ำบนโลกมนุษย์ผู้คนชนชั้นล่างก็เรียกร้องความเป็นธรรมแต่ว่าก็ไม่ได้รับการตอบสนองใดๆจากผู้ที่มีอำนาจต่างๆทั้งหลายมันก็สอดคล้องมากแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยเราก็อยู่ในช่วงที่เห็นความผิดปกติทางธรรมชาติซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้เห็นภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันไอตาประทับดวงที่6เนี่ยมันเกิดขึ้นอะไรแล้วบ้างบนโลกเรานะซึ่งนี้ก็เป็นทั้งหมดของสัญญาณเตือนซึ่งคนที่เตือนนั้นน่ะเขาไม่ได้อยู่ในยุคเราแต่เขาเตือนตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ในยุคเมื่อ 2,000 ปีก่อนดังนั้นให้เราฟังเป็นเขาเรียกว่าอะไรฟังแบบเปิดใจแล้วกันเนาะแล้วเราก็เห็นภาพว่าไอ้ที่เล่ามาเนี่ยมันก็ค่อนข้างไปสอดคล้องกับที่สัญญาณเตือนพาร์ท1ที่เล่าไปอ่ะมันก็เกี่ยวกับเรื่องสังคมมนุษย์อะไรเงี้ยเหมือนกันเลยเรื่องสงครามเรื่องผู้คนเรื่องสังคมวัฒนธรรมที่มันบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปอะไรเงี้ยมันเป็นภาพองค์ประกอบที่ค่อนข้างสอดคล้องกัน
ก็อันนี้ขอให้ทุกคนลองเปิดใจฟังเพื่อรับเป็นข้อมูลก่อนที่เราจะไปพิจารณาอะไรกันต่อไปเพื่อดูว่าเอ่อมันมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นไปแล้วบนโลกจากสัญญาณเตือนของคนยุคก่อนที่เขามาบอกเรานะคะก็สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ